ชมวิวท้องทะเล มีความสุขมากๆอยู่กับธรรมชาติแล้วมีความสุขค่ะมีความสุขตลอดวันค่ะทุกคนบรรยากาศท่าเทียบเรือจังหวัดตรัง